วัสดีค่ะทิปซี่ค่ะ Artist of the Month ประจำเดือนมิถุนายนค่ะทิปซี่ Playlist Playlist แด่คนรักเก่าจากทิปซี่ค่ะเพลงแรกนะคะเป็นเพลงถ้าเราได้เจอกันอีกเพราะเพลงนี้ชอบมากเราเป็นคนที่เสียพี่สาวไปด้วยเราสึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบฟังแล้วเศร้าแล้วก็คิดว่าหลายคนน่าจะชอบค่ะถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่าถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมเพลงต่อไปชื่อเพลงฉันโกหกนะคะจากน้องๆ Full Step ค่ะเพลงนี้มันตรงกับประสบการณ์นิดนึงเพราะว่าเราเคยตัดสินใจที่จะเดินจากใครบางคนเรารู้สึกว่าเราอยากให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่าเจ็บคนเดียวก็พอเมื่อฉันนี้ไม่พอให้จบแบบนี้ก็ยอมที่จริงคำทุกคำที่บอกแค่ฉันก็ไม่ได้อยากเสียเธอไปปล่อยเธอไปให้เจอกับคนที่คู่ควรที่สุดได้เพียงเท่านั้นในวันที่สวยงามที่สุดไม่เหลือฉันอยู่แต่มันคงไม่เป็นไรจริงๆเพลงที่3ชื่อเพลงได้แต่นึกถึงนะคะของ Only Monday ค่ะเพลงนี้ไม่ต้องบอกหรอกว่าทำไมแล้วที่ว่าหลายๆคนที่มีคนรักเก่าก็น่าจะโดนใจกับเพลงนี้อยู่แล้วนะคะได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่นึกถึงอดีตและเสียน้ำตาให้กับมันเพราะฉันไม่เคยจะลืมมันได้เลยเพลงที่4เพลงนี้จริงๆเป็นเรียกว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของที่ชอบที่ชอบก็ได้นะคะแล้วว่าเพลงมีความใกล้เคียงกันอยู่นิดนึงชื่อเพลงคำยินดีจากวงเคลียร์นะคะขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่างขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจุดจางมีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ฝันไม่มีเปลี่ยนผันรักกันหมดหัวใจขอให้เธอนั้นได้คู่เคียงกันตลอดไปถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจและรักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิมก็เพลงสุดท้ายนี้แน่นอนนะคะต้องเป็นเพลงที่ชอบที่ชอบของทิปซี่นั่นเองนะคะเพลงนี้มอบให้คนรักเก่ารัวๆเลยค่ะไม่คิดว่าจะยังวนเวียนอยู่ในชีวิตไม่คิดว่าจะยังต้องเจอจากไปแล้วก็ไปกลับมาเพื่ออะไรที่นี่ไม่มีอะไรให้เธอไปเธอไปที่ที่ชอบที่ชอบที่ชอบเธอที่ที่ชอบที่ชอบที่ชอบเธอที่ชอบอยากกลับมาหากันอีกเลยอยู่ตรงนี้ฉันก็มีความสุขดีแล้วที่ตรงนี้ไม่ต้องมีเธออยู่ไปได้เลยไม่ต้องห่วงขอเรื่องเดียวคือไม่ต้องกลับมาขอให้ไปที่ชอบเธอที่ชอบชอบชอบเธอและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเพลย์ลิสต์แด่คนรักเก่าจากทิปซี่ค่ะก็อย่าลืมนะคะฝากเพลงที่ชอบที่ชอบเพลงใหม่ของทิปซี่ด้วยค่ะแล้วก็ติดตามทิปซี่ได้ทางทิปซี่แพลเน็ตทุกช่องทางค่ะ
ชอบเธอ